TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยมาแล้วครับในคลิปนี้ครับเราจะมาสร้างเกมตอบคำถามการศึกษาที่เป็นแบบเกมตะลุยอวกาศด้วย Canva AI มีขั้นตอนวิธีการทำง่ายๆมากๆที่สำคัญสามารถนำไปใช้ฟรีในห้องเรียนได้เลยนะครับและเดี๋ยวก่อนวันนี้ใครที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับผมแจกพร้อมคำสั่งฟรีด้วย ที่ด้านล่างคำอธิบายคลิปฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับวงการศึกษาต่อไปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยขั้นแรกผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมได้ทำไว้นะจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ถ้าตอบถูกยานก็จะเลื่อนไปเรื่อยนะครับจนไปเจอในส่วนของตัวบอสก็คือหัวหน้านะครับ ก็จะต่อสู้กับหัวหน้าถ้าตอบถูกก็จะสามารถนะครับยิงนะครับในส่วนของหัวหน้าได้นะครับประมาณนี้นะครับก็เป็นเกมตะลุยอวกาศง่ายๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นแรกเราเปิดกูเกิลขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเราค้นหาคำว่า Canva นะครับก็เราจะใช้นะครับเว็บไซต์ canva.com นะครับแล้วคลิกเข้าไปเลยนะครับ ท่านใดที่ใช้ Canva อยู่แล้วก็จะนะครับไปดูที่เมนูตรงนี้เลยนะครับทุกท่านจะเห็น Canva AI นะฮะคลิกเข้าไปเลยครับจากนั้นนะครับเราจะไปเลือกเมนูที่มีชื่อว่าโคดนะเห็นไหมครับคือเขาสามารถสร้างได้หลายอย่างมากนะ Canva AI เพียงแค่เราใส่พร้อมคำสั่งเข้าไปตรงนี้ผมมีพร้อมคำสั่งนะครับก็จะคัดลอกแล้วก็นำไปวางนะครับในตัวช่องแชตตรงนี้ผมก็จะส่งนะครับเข้าไปท่านใดที่อยากปรับพร้อมก็ตรงเนี้ยสามารถปรับได้เลยนะครับอยากเป็นวิชาอะไรก็สามารถปรับได้นะครับนะตรงนี้ผมจะให้ทำตอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับภาษาอังกฤษง่ายๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับในการที่จะให้ Canva AI นั้นทำการเขียนโคดนะครับให้เรานะครับ ถือว่าสร้างเกมการศึกษาเนี่ยได้หลายรูปแบบมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งที่ผมทำแล้วก็นักเรียนก็ถือว่าให้การตอบรับดีนะครับมากๆเลยนะครับจะตอบเล่นในห้องเรียนเนี่ยก็ดีเลยนะครับพอแล้วเนี่ยผมก็อยากจะมาแชร์ต่อที่สำคัญคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าผมแจกพร้อมฟรีก็สามารถคัดลอกไปวางได้เลยนะครับแล้วก็ปรับให้เป็นวิชาของท่านได้นะครับ ก็ขอคนละ1ไลก์1แชร์นะครับหรือใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับวงการศึกษานะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆในห้องเรียนเพื่อให้มุ่งผลสำเร็จของผู้เรียนต่อไปนะครับให้เป็นห้องเรียนแห่งความสนุกสนานต่อไปตอนนี้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับในการที่จะให้ Canva AI นั้นทำการเขียนโคดให้เราครับก็รอประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งนะน่าจะ เขียนอีกนะก็พร้อมตรงเนี้ยก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นวิชาของท่านได้นะครับนะครับผมก็ใส่เป็นวิชาภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับตัวอย่างนะครับนะตรงนี้ถ้าเราพร้อมเก่งๆเนี่ยนะครับอ่าเอไอก็จะทำงานตามที่เราต้องการได้เลยนะครับตอนนี้ผมรออีกสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะได้เกมนะครับก็จะใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าเขาจะเขียนให้เราเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะครับในส่วนของ Canva AI เนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถนำไปแชร์ต่อได้เลยนะครับถือว่าเราก็ประหยัดเวลานะในการสร้างเกมนะครับต่างๆนะครับถือว่าประหยัดเวลามากๆเลยนะครับมาแล้วนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วผมว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมาแล้วนะครับอ่าอ๋อเพิ่งเขียนได้5แถวนะแต่ตอนที่ผมเจนครั้งแรกเนี่ยไม่นานขนาดนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ว่านะครับเราดูไปพร้อมๆกันเลยว่ากระบวนการทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับหรือท่านไหนที่ทำพร้อมผมอาจจะได้แล้วนะครับนี่ได้แล้วเห็นไหมครับเจนแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะพร้อมเดียวกันแต่เอไอเขาไม่เขียนเหมือนกันนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูนะครับอา
นมนะครับแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเห็นไหมครับน้ำนะครับแล้วก็ขยับไปเรื่อยนะครับพระจันทร์อย่างงี้ครับดูนะครับนกนะครับนะฮะแมวนะครับตอนนี้ตอบไม่ถูกทำไมตอบไม่ได้ประมาณนี้นะครับนี่ปุ๊บอาจจะเล่นไม่ได้เราก็สามารถพร็อมป์เข้าไปบอกว่านะครับยังใช้งานบางข้อไม่ได้นะครับยังใช้งานบางข้อไม่ได้นะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่งไปเรื่อยนะครับบางข้อไม่ได้นะครับตรวจสอบนะครับแก้ไขอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าเราเจอปัญหาอะไรเราก็จะพร็อมป์ไปเรื่อยจากเวอร์ชัน1ก็กลายเป็นเวอร์ชัน2ไปอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เกมนั้นออกมาได้ดีที่สุดเราจะเพิ่มอะไรเราก็เขียนคำสั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่เราจะพอใจนะเราค่อยนะครับทำการ Public นะครับก็คือการทำให้เป็นสาธารณะแล้วเราก็นำไปใช้ต่อนะเดี๋ยวผมจะลองดูเวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2ก็เขาบอกแล้วว่าเขาซ่อมให้แล้วนะครับคือการมีการฟิกแล้วนะครับมีการแก้ไขให้แล้วนะฮะดูซิว่าเล่นได้ไหมนะครับอาเล่นได้แล้วนะครับเล่นได้แล้วเห็นไหมครับนะครับเล่นได้แล้วทุกข้อแล้วมั้งนะฮะดูนะครับอ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับหากเราพอใจแล้วเราก็กดไปที่คำว่า Public นะจากนั้นเราก็กดคำว่า Public เลยนะครับปึ๊บ Public นะครับก็คือการส่งออกนะครับให้กลายเป็นเว็บไซต์เราก็จะได้ตัวนี้ครับ URL เนี่ยเราคัดลอกไว้เลยนะครับเราสามารถคัดลอกแล้วก็เปิดแท็บใหม่นะครับแล้วก็มาวางนะครับแล้วเราก็มาวางนะฮะปึ๊บเห็นไหมครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับเราก็จะเล่นแบบเต็มจอได้เลยนะครับถ้าใครอยากเล่นแบบเต็มจอแบบสนุกเลยก็ไปที่จุด3จุดนะครับแล้วก็กดเต็มจอหรือจะกดฟังก์ชัน F11 ก็ได้นะครับฟังก์ชัน F11 นะฟังก์ชันแล้วก็ F11 นะครับก็คือเต็มจอนะครับเห็นไหมครับก็จะเต็มจอเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมก็จะหยุดประมาณนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะ Copy ลิงก์เนี่ยไปให้นักเรียนเล่นได้เลยนะครับเอาละครับนี่ก็คือวิธีการสร้างเกมตอบคำถามแบบตะลุยอวกาศนะครับด้วย Canva AI มีวิธีการทำง่ายๆทำอย่างนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านชอบเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้นะครับฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเพราะว่าผมจะพยายามอัปเดตเนื้อหาความรู้ใหม่ๆแล้วก็ในส่วนของเทคนิคการใช้ AI หรือเครื่องมือเทคโนโลยีที่จะแบ่งเบาภาระงานสอนของท่านนะครับลงไปเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมครับขอบคุณและสวัสดีครับ